สบายดี LT Vision ครับวันนี้นะครับมีข่าวต่อเนื่องจากหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่มีการโจมตีในพื้นที่ของสถานที่ที่เป็นกองกำลังทหารของเรานะครับวันนี้เราจะมาคุยกับคุณข้าวฟ่างแล้วก็คุณไก่น้อยกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแจ็คกี้สวัสดีค่ะคุณแจ็คกี้สวัสดียินดีต้อนรับสู่ Special Report LT Vision ครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าตึงเครียดนะครับบริเวณชายแดนลาวไทยค่ะที่แขวงบ่อแก้วสปป.ลาวใช่ครับตรงข้ามอำเภอเวียงแก่นเชียงรายบ้านเรานี่เองมีการปะทะกันระหว่างทหารลาวกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายข้อมูลที่เรามีก็มาจากหลายทางนะคะทั้งสำนักข่าวชายขอบแล้วก็ Top News Live ด้วยครับเรื่องมันเริ่มจากการโจมตีฐานทหารลาว4แห่งที่เมืองปากทาตอนต้นเดือนพฤษภาคมแล้วก็ยังไม่จบง่ายๆนะคะยังมีเสียงปืนดังมาเรื่อยๆล่าสุดก็วันที่12พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งธรรมดาตามชายแดนแล้วล่ะครับคือใช่ค่ะเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยข้อมูลวงในเขาชี้ว่ามันน่าจะเกี่ยวพันกับการขยายอิทธิพลของกลุ่มว้าแดงในแถบสามเหลี่ยมทองคำกลุ่มว้าแดงค่ะแล้วที่สำคัญมากๆคือความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์มหาศาลเลยนะคะในขบวนการค้ายาเสพติดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดมีข้อมูลที่แบบว่าน่าสนใจมากคือทหารลาวบางคนที่เสียชีวิตในการปะทะครั้งนี้เหมือนถูกหมายหัวไว้ก่อนแล้วด้วยซ้ำหมายหัวไว้ยังไงครับอาจจะหนีมาจากทางห้วยทรายแต่สุดท้ายก็ถูกตามเจอจนได้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเสียงกระซิบกันเรื่องความขัดแย้งภายในของทหารลาวเองด้วยขัดแย้งภายในค่ะระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้อะไรทำนองนั้นนะคะอ๋อแสดงว่าเรื่องเก่าๆอย่างกลุ่มต่อต้านรัฐบาลลาวสมัยในพลวังเปาเรื่องกลุ่มม้งเก่าๆอันนี้คือแทบจะตัดทิ้งไปได้เลยใช่ค่ะประเด็นนั้นแทบไม่มีน้ำหนักแล้วตอนนี้โฟกัสหลักๆมันอยู่ที่เรื่องยาเสพติดผลประโยชน์ทับซ้อนธุรกิจสีเทาเป็นหลักเลยค่ะเข้าใจครับแล้วสถานการณ์ตอนนี้ทางการลาวเขาจัดการยังไงบ้างครับก็ตอบโต้ค่อนข้างแรงนะคะมีการจับกลุ่มคนที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มติดอาวุธไปแล้ว7คนค่ะแล้วก็ส่งตัวเข้าเวียงจันทร์ทันทีเลยพร้อมกับคุมเข้มเรื่องการเดินทางในพื้นที่มากๆคุมเข้มยังไงครับอย่างเส้นทางห้วยทรายปากทาเนี่ยเขาให้รถวิ่งได้แค่วันละรอบเดียวช่วงกลางวันเท่านั้นโหรอบเดียวค่ะส่วนพื้นที่ปะทะนี่คือปิดตายเลยห้ามรถทุกชนิดผ่านเด็ดขาดแล้วผลกระทบฝั่งไทยล่ะครับมีไหมครับโอ้มีแน่นอนค่ะชาวบ้านบนดอยผาตั้งที่เวียงแก่นปกติเขาเลี้ยงวัวตามแนวชายแดนใช่ไหมคะครับเลี้ยงวัวตอนนี้ต้องรีบต้อนวัวกลับเข้าหมู่บ้านหมดเลยกลัวโดนลูกหลงกลัวอันตรายแล้วเรื่องท่องเที่ยวเหรอครับจุดชมวิวอะไรพวกนี้เงียบเลยค่ะร้านค้าแถวจุดชมวิวก็ซบเซานักท่องเที่ยวไม่กล้ามาเพราะได้ยินข่าวสู้รบกันก็กังวลเรื่องความปลอดภัยกันไปน่าเห็นใจชาวบ้านมากนะครับจากเรื่องความขัดแย้งที่ดูเหมือนไกลตัวมันกระทบปากท้องเขาโดยตรงเลยแล้วที่น่าจับตามองมากๆอีกเรื่องคือในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยมีการจับยาเสพติดล็อตใหญ่มากๆในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะยาเสพติดล็อตใหญ่ใช่ค่ะวันที่10พฤษภาคมตำรวจลาวจับยาบ้าได้10ล้านเม็ดที่ด่านน้ำเกิงเมืองต้นพึ่ง10ล้านเม็ดค่ะรถ Fortuner คันหนึ่งขับฝ่าด่านไปเลยคนขับหนีไปได้แต่ทิ้งยาไว้โหที่มีกลุ่มทุนจีนอย่างเจ้าเหวยเป็นผู้ดูแลอยู่อ๋อเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เขาว่ากันว่าเป็นศูนย์กลางธุรกิจสีเทาหลายอย่างใช่เลยค่ะทั้งคาสิโน call center ซึ่งหลายครั้งมันก็ถูกใช้บังหน้าหรือไม่ก็เป็นช่องทางฟอกเงินให้ขบวนการค้ายาเสพติดนี่แหละค่ะหมายความว่ายาเสพติดจำนวนมหาศาลที่จับได้กับความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันอาจจะเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยมีความเป็นไปได้สูงมากค่ะแล้วยาพวกนี้มาจากไหนครับใครอยู่เบื้องหลังการผลิตการขนส่งข้อมูลที่มีตอนนี้ชี้ว่ายาในนี้ผลิตโดยกลุ่มว้าแล้วก็ลำเลียงจากชายแดนพม่าเข้าลาวผ่านสามเหลี่ยมทองคำใช่ค่ะผ่านสามเหลี่ยมทองคำใช้เส้นทางแม่น้ำโขงเป็นหลักในการส่งต่อแล้วก็มีเครือข่ายว่ากันว่าเป็นมาเฟียจีนสีเทาที่ทำธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษนั่นแหละค่ะคอยอำนวยความสะดวกเรื่องอะไรบ้างครับก็เรื่องฟอกเงินเรื่องการขนย้ายมีการให้ทั้งเงินทั้งอาวุธสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธบางกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีการจ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่บางส่วนด้วยโหเครือข่ายมันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากจริงๆนะครับมากค่ะ แล้วแบบนี้
ความร่วมมือระหว่างไทยกับลาวในการแก้ปัญหามันเป็นยังไงบ้างครับในเมื่อสถานการณ์มันร้อนแรงขนาดนี้ก็มีความพยายามนะคะอย่างวันที่10พฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงที่กำลังปะทะกันอยู่พอดีเนี่ยก็มีการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนทั่วไปลาวไทยประชุมกันที่ไหนครับที่เมืองห้วยทรายค่ะฝ่ายลาวนำโดยพันเอกอุ่นคำศรีแหวนวงศักดิ์ส่วนฝ่ายไทยก็เป็นพลโทณัฐพงษ์พราวแก้วแม่ทัพภาคที่3ครับแล้วผลการประชุมเป็นยังไงบ้างก็มีการลงพื้นที่ชายแดนร่วมกันนะคะแล้วก็เห็นชอบว่าจะมีการตรวจพื้นที่ร่วมกันอย่างน้อยปีละครั้งแล้วก็จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่เกิดขึ้นมีข้อตกลงสำคัญเรื่องการไม่ให้ใครใช้พื้นที่ของอีกฝ่ายไปก่อเหตุด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะอันนี้เป็นข้อตกลงเดิมที่เขาย้ำกันในข้อ5และ6ของมาตรา4นะคะคือจะไม่ยอมให้บุคคลหรือกลุ่มคนที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของอีกฝ่ายมาใช้ดินแดนของตัวเองเป็นฐานเคลื่อนไหวหรือไปโจมตีอีกฝ่ายเด็ดขาดถ้าเจอต้องทำยังไงครับถ้าตรวจพบก็ต้องรีบดำเนินการแก้ไขตามกฎหมายของแต่ละฝ่ายแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศทันทีค่ะก็เป็นหลักการที่ดีนะครับแต่ในทางปฏิบัติล่ะครับมันจะคุมเครือข่ายที่มันฝังรากลึกแล้วก็มีอิทธิพลมีเงินมีอาวุธขนาดนี้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะครับนั่นสิคะเป็นคำถามสำคัญเลยครับสรุปก็คือสถานการณ์ชายแดนลาวไทยตรงสามเหลี่ยมทองคำตอนนี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่การปะทะกันของทหารกับกลุ่มติดอาวุธแต่มันเกี่ยวโยงลึกซึ้งกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติที่มีเครือข่ายใหญ่โตมโหฬารแล้วก็มีผลประโยชน์มหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแม้จะมีความพยายามร่วมมือกันแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับว่าจะคุมสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนใช่ค่ะแล้วคำถามที่น่าคิดต่อจริงๆก็คือกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันแข็งแรงพอหรือว่ามันมีประสิทธิภาพพอที่จะต่อกรกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่มันทั้งซับซ้อนใช้เทคโนโลยีทันสมัยแล้วก็มีอิทธิพลสูงมากๆขนาดนี้ในระยะยาวได้จริงหรือเปล่าเป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากครับนี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้คิดกันต่อค่ะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตาม Special Report LTVision ในวันนี้ครับและต้องขอบคุณเครดิตข้อมูลจาก Top News Live ด้วยครับครับขอบคุณครับคุณข้าวฟ่างแล้วก็คุณข้าวไก่น้อยน่าสนใจมากครับสำหรับข่าวนี้เราจะเกาะติดนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดครับและนี่คือ Special Report ครับ